บทความวันนี้มวลมหาประชาชนแล้วก็มีแฮชแท็กเปลวสีเงินฮิตแฮชแท็กกันนะช่วงนี้ด้วยนะแล้วก็ภาพนี้คือภาพบรรยากาศเมื่อวานฮะแกนนำกปปสนำโดยคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะแล้วก็คนที่ตกเป็นจำเลยมากันหมดนะเมื่อวานนี้นะไม่มีใครหนีไปไหนนะภาพบรรยากาศการเดินไปฟังคำตัดสินศาลอุทธรณ์เมื่อวานนี้นะแล้วหลังฟังคำตัดสินคุณสุเทพเทือกสุบรรณก็ให้สัมภาษณ์น้อมรับคำตัดสินสู้ต่อในชั้นฎีกายื่นขอประกันตัวออกมาศาลให้ประกันตัวช่วงบ่ายเย็นๆแล้วคุณสุเทพเนี่ยก็ยืนยันว่าคำตัดสินของศาลน้อมรับแต่ก็ฎีกาสู้ต่อศาลฎีกาเนี่ยตัดสินก็คือข้อหาว่าผิดฐานก่อการร้ายฐานเป็นกบฏยกฟ้องนะไม่ผิดนะฮะแต่ว่าผิดฐานอื่นน่ะแต่ละคนต่างกันออกไปขัดขวางการเลือกตั้งบุกรุกสถานที่ราชการบ้างอะไรอย่างนี้บ้างนะแต่ว่าโทษเนี่ยลดลงจากในชั้นต้นนะเยอะเลยนะซึ่งเดี๋ยวมีรายละเอียดนะฮะนี่คือช่วงที่อยู่หน้าศาลนะคุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยก็เท่ากับว่าเมื่อได้รับการประกันตัววันอาทิตย์นี้30มิถุนายนนะวิทยาลัยอาชีวศึกษาภาวนาโพธิคุณนะซึ่งเดิมเนี่ยกำหนดนัดหมายเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับค่ะทอดพระป่าการกุศลค่ะจะมีการทอดพระป่าการกุศลนะเพื่ออนาคตเยาวชนวันอาทิตย์ที่30มิถุนายนนะนี่ก็จะไปตามกำหนดนะฮะค่ะยังคงเดินหน้านะคะแล้วก็กราบเรียนท่านที่เคารพรักญาติมิตรและเพื่อนๆเชิญร่วมกันทำบุญค่ะสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีนะคะเจ้าประคุณธงชัยวัดไตรมิตรทอดพระป่าการกุศลเพื่ออนาคตเยาวชนค่ะวันอาทิตย์ที่30มิถุนายนนี้นะคะณวิทยาลัยอาชีวศึกษาภาวนาโพธิคุณที่เกาะสมุยค่ะก็เป็นไปตามกำหนดนัดหมายเดิมอันนี้คือคุณสุเทพเทือกสุบรรณคุณทยาทีพสุวรรณได้มีการโพสต์หลังจากที่ศาลได้ปล่อยตัวชั่วคราวแล้วคุณทยาทีพสุวรรณเนี่ยสรุปเลยนะครับศาลอุทธรณ์ตัดสินลดโทษแกนนำลดหลั่นกันไปตามลำดับลุงกำนันได้ลดโทษจาก5ปีเหลือ1ปีไม่รอลงอาญาคุณณัฐพลได้ลดโทษจาก6ปี16เดือนเหลือ1ปี8เดือนไม่รอลงอาญาแล้วก็ตัดสิทธิ์ทางการเมือง5ปีค่ะคุณพี่บีพุทธิพงศ์ลดจาก7ปีเหลือ1ปีไม่รอลงอาญาค่ะคุณลูกหมีลดโทษจาก9ปี24เดือนเหลือ1ปี8เดือนไม่รอลงอาญาแล้วก็ตัดสิทธิ์ทางการเมือง5ปีด้วยค่ะพี่อิสระสมชัยนะคะลดโทษจาก7ปี16เดือนเหลือ1ปี8เดือนไม่รอลงอาญาพร้อมตัดสิทธิ์ทางการเมือง5ปีค่ะพี่ถาวรก็คือคุณถาวรเสนเนียมนะคะลดโทษจาก5ปีเหลือ1ปีไม่รอลงอาญาค่ะพี่ปองอัญชลีลดโทษจากจำคุก1ปีปรับ 13,333 บาทรอการลงอาญาแก้ไขใหม่นะคะก็คือเป็นจำคุก1ปีปรับ 8,000 บาทค่ะรอการลงอาญาค่ะนะคะแล้วก็คุณอีฟเองนะคะก็บอกว่าเราได้ลดโทษจาก1ปี8เดือนเหลือ8เดือนปรับ 20,000จากเดิมนะ 26,666 บาทเหลือจำคุกนะคะ8เดือนปรับ 13,300 บาทรอลงอาญาค่ะตัดสิทธิ์ทางการเมือง5ปีแล้วก็มีการยกฟ้องเพิ่มอีก7รายค่ะนะคะคือยกฟ้องเพิ่ม7รายความหมายก็คือ7รายเนี้ยก็เป็นผู้บริสุทธิ์นะก็ภารกิจที่จะต้องไปประกันตัวก็ไม่มี7คนแต่ที่เหลือที่มีโทษจำคุกแล้วก็ไม่รอลงอาญารวมถึงการยื่นสู้ต่อในชั้นฎีกาก็ต้องมีการประกันตัวนะคนที่โดนไม่รอลงอาญาเมื่อวานนี้ก็ประกันตัวออกมาเรียบร้อยคุณทยาทิ้งท้ายว่าพวกเราทุกคนพร้อมน้อมรับคำตัดสินศาลและกระบวนการยุติธรรมและจะขอต่อสู้ในชั้นศาลฎีกาต่อไปขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาทุกช่องทางอันนี้คุณทยาทีพสุวรรณนะโพสต์เฟซบุ๊กส่วนคุณพุทธิพงศ์ปุณกันโพสต์เฟซบุ๊กหลังจากที่ได้รับการประกันตัวคุณพุทธิพงศ์บอกว่าขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้ผมครับจะจดจำไว้ตลอดไปครับค่ะคุณบีนี่เหลือ1ปีไม่รอลงอาญาค่ะส่วนคุณเอกนัทพร้อมพันธ์ฮะก็ได้มีการโพสต์นะอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่เสร็จสิ้นที่ศาลแล้ว
บอกว่าวันนี้ศาลอุทธรณ์ยกฟ้องคดีกบฏจากเดิมที่ศาลชั้นต้นพิพากษาให้ผมจำคุกขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาตลอดเวลาที่ผมและเพื่อนๆยืนหยัดต่อสู้ภายใต้กลไกของกระบวนการยุติธรรมมาหลายปีขอให้กำลังใจเพื่อนๆที่ยังต้องโทษจำคุกแต่เชื่อว่าทุกคนกำลังใจดียืนยันต่อสู้ตามกระบวนการต่อไปสำหรับผมสู้ไม่ถอยวันนี้ได้กำลังใจที่เดินหน้าทำงานเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติต่อไปครับ#เลขาขิงค่ะส่วนเปลวสีเงินคนปลายซอยฮะมวลมหาประชาชน#เปลวสีเงินนะเปลวสีเงินบอกว่าแผ่นดินนี้ด้วยคนดีเสียสละเข้ากอบกู้จึงอยู่ยั้งยืนยงถึงทุกวันนี้มิใช่ด้วยสัตว์มนุษย์พันกังฉินโกยโกงจึงยงยืนอยู่ได้ฉะนั้นมวลมหาประชาชนชาวกปปสทั้งหลายอันมีกำนันสุเทพเทือกสุบรรณเป็นแกนนำกับทั้งอีก39ท่านที่ร่วมกันนำมวลมหาประชาชนนับล้านต่อต้านการออกกฎหมายนิรโทษกรรมเหมาเข่งในยุครัฐบาลระบอบทักษิณระหว่างปี 2556 ถึง 2557 ข้อหากบฏก่อการร้ายอ้างยี่ซ่องโจรก่อวุ่นวายขึ้นในบ้านเมืองต่างๆนานาอันเป็นข้อหาสาหัสโทษขั้นประหารเหล่าท่านต้องได้รับตามกบินเมืองจงภูมิใจเถิดนั่นคือเกียรติยศและคำประกาศว่าเหล่าท่านคือผู้กอบกู้ผู้ทำคุณให้แผ่นดินการปกป้องรักษาบ้านเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขให้พ้นจากเงื้อมมือแดงทั้งแผ่นดินทักษิณสถาปนาที่พยายามครอบงำประเทศเบ็ดเสร็จด้วยระบบรัฐสภาผัวเมียในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์นั้นถ้ากำนันสุเทพและบรรดา39แกนนำกปปสไม่ทำหน้าที่ไม่ยอมสละประโยชน์ตนเข้าพิทักษ์ประโยชน์ชาติในครั้งนั้นแล้วก็ถ้าย้อนกลับไปดูภาพบรรยากาศตามเวทีต่างๆนะซึ่งเมื่อคืนเนี่ยเรานำเสนอให้ชมคือจะเห็นว่าการเคลื่อนไหวในยุคนั้นเนี่ยมีเวทีต่างๆมีประชาชนเข้าร่วมยังไงบ้างนะแล้วจะเห็นภาพย้อนหลังตามที่เปลวสีเงินเนี่ยอธิบายความนะเปลวสีเงินบอกว่าถ้าไม่ทำหน้าที่ไม่ยอมสละประโยชน์ตนเข้าพิทักษ์ประโยชน์ชาติในครั้งนั้นแล้วก็ราชอาณาจักรไทยภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขถึงวันนี้อาจถูกเปลี่ยนเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยระบบประธานาธิบดีไปแล้วก็เป็นได้ความยุติธรรมมีอยู่จริงและความดีไม่มีศูนย์เราเชื่อมั่นศรัทธาสิ่งนั้นต้องมาและต้องมีกับเราแน่นอนถ้าเราเชื่อเช่นนั้นพิสูจน์ได้เมื่อคดีสู่ระบบศาลด้วยสุจริตแห่งเจตนาในการกระทำศาลท่านตัดข้อหาความผิดฐานกบฏก่อการร้ายที่ยัดเยียดกันจนล้นเกินทิ้งไปนะนี่คือภาพบรรยากาศตอนที่มีการขึ้นเวทีของเหล่าแกนนำนะแล้วแกนนำเหล่านั้นเนี่ยโดนดำเนินคดีเมื่อคดีสู่ระบบศาลด้วยเจตนาแห่งสุจริตในการกระทำศาลท่านตัดข้อหาความผิดฐานกบฏก่อการร้ายที่ยัดเยียดจนล้นเกินทิ้งไปพิจารณาเรื่องราวและลงโทษตามเหตุปัจจัยเฉพาะที่เป็นจริงตามตัวบทกฎหมายเท่านั้นศาลชั้นต้นนะตั้งแต่ลุงกำนันเรื่อยลงไป39แกนนำถูกพิพากษาจำคุกคนละหลายๆปีบางจำเลยก็ยกฟ้องนะแต่คำเดียวในทางอิดเอื้อนโต้แย้งคำตัดสินไม่มีจากปาก39จำเลยนอกจากคำว่าน้อมรับคำตัดสินของศาลบาดแผลนักรบคือสัญลักษณ์ชาติรอดฉันใดโทษคุกของนักสู้เพื่อพิทักษ์ก็คือสัญลักษณ์ชาติศาสตร์พระมหากษัตริย์ดำรงฉันนั้นขึ้นชื่อว่าบาดแผลย่อมปูดโปนและเจ็บปวดแต่บาดแผลจากกอบกู้แผ่นดินมันจะอีกสักกี่แผลคนกปปสก็พร้อมถ้าสิ่งนั้นแลกกับชีวิตดำรงสถาบันคงมั่นจากศาลชั้นต้นสู่กระบวนการศาลอุทธรณ์แล้วเมื่อวานมีคำตัดสินศาลอุทธรณ์ออกมาสมดังคำว่าถ้าเรามั่นสัตย์จริงความยุติธรรมก็ย่อมมีจริงจาก39จำเลยล้มหายตายจากเหลือ37ศาลอุทธรณ์ตรวจสำนวนแล้วพิจารณาพิพากษาแก้โทษนะรวมของการจำคุกแต่ละคนใหม่นะก็เป็นไปตามตารางที่ท็อปนิวนำเสนอไว้นี่ครับถ้าลองเอาขึ้นมาดูเต็มๆนะ
คุณสุเทพเหลือ1 ปีนะคุณสาธิตวงศ์หนองเตยเหลือ1 ปีรอลงอาญานะอันนี้คือคนที่ไม่รอลงอาญานะฮะที่เห็นอยู่นี้นะแต่ละคนเนี่ยลดลงจากเดิมเยอะฮะอย่างที่คุณทยาไล่เรียงไปนะครับคุณชุมพลจุนใสอย่างเงี้ยโอ้โหหนักมากนะแต่ว่าในชั้นอุทธรณ์เนี่ยเหลือ1 ปี 8 เดือนส่วนนี้คือรอลงอาญาเห็นไหมฮะแล้วก็ที่เหลือ19 คนยกฟ้องนะคือยกฟ้องเพิ่มนะทั้งหมดนี้เปลวสีเงินบอกว่านะไม่รอลงอาญา14 คนเฉพาะที่ไม่รอลงอาญารวมลุงกำนันรอลงอาญา4 คนโทษจำคุกแล้วก็ยกฟ้องรวม19 คนจำเลยทั้ง14ยื่นขอประกันระหว่างฎีกาต่อไปศาลอนุญาตให้ประกันนะโดยใช้หลักทรัพย์เดิมในชั้นต้นรายละประมาณ6 ถึง 8 แสนบาทแล้วก็กำหนดเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาลแล้วให้นำพาสปอร์ตมาวางศาลเอาไว้ด้วยเปลวสีเงินบอกว่าผมนำมาบันทึกไว้ด้วยความเคารพในเกียรติยศ39 ท่านเพื่อเรามวลมหาประชาชนได้รับรู้ระลึกถึงทั้งการปัจจุบันตลอดการเบื้องหน้ากิจอันพึงทำเพื่อชาติบ้านเมืองเราทั้งหลายก็ได้ทำแล้วกบินเมืองอันเป็นแบบแผนเราทั้งหลายก็ได้น้อมสนองแล้วยังมีอันใดต้องเสียใจอีกเล่าโกยโกงแล้วเหนือคุกนั่นคือเขากอบกู้แล้วต้องอยู่คุกนี่คือเราอย่าลดตัวไปอิจฉาชั่วเป็นอันขาดแล้วคอยดูชั่วแต่ละหยาดจากอสัตย์เมืองโกงกินแต่ละคำที่ขย่ำเมืองเข็มสั้นชี้วันเวลารอท่าอยู่แล้วรอแต่เข็มยาวก้าวกระดิกอีกคลิกเดียวเลข12จะบรรจบสัญญาณแห่งวันพินาศทั้งโคตรก็จะมาถึงที่สำนวนเปลวสีเงินนะฮะคือเปรียบเทียบนะโกยโกงแล้วเหนือคุกนั่นคือเขาคือใครท่านผู้ชมลองคิดดูส่วนกอบกู้แม้จะต้องอยู่คุกนี่คือเราอย่าลดตัวไปอิจฉาชั่วของเขาเป็นอันขาดแล้วคอยดูนะกรรมจะตามทันเปลวสีเงินทิ้งท้ายครับบอกว่าแล้วทุกคนจะเข้าใจทำชั่วทำจันไรใหญ่ครับประเทศอาจได้ประเดี๋ยวประดาวแต่ที่แน่นอนยืนยาวและเจอแน่คือสภาพไม่ใหญ่ครับลงกำนันสุเทพและอีก13 แกนนำได้ประกันตัวไปรอดุลยธรรมประธานในศาลฎีกาผมก็เบาใจคือเบาใจว่าวันอาทิตย์ที่30 มิถุนายนนี้ลุงกำนันท่านจะทำพิธีบุญทอดผ้าป่าการกุศลช่วยเด็กๆทุนการศึกษาการจัดการศึกษาที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาภาวนาโพธิคุณที่เกาะสมุยสุราษฎร์โรงเรียนนี้เรียนฟรีอยู่ฟรีกินฟรีมวลมหาประชาชนมูลนิธิโดยลุงกำนันแบกรับภาระและวันอาทิตย์นี้สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าประคุณธงชัยวัดไตรมิตรเมตตาเดินทางไปเป็นองค์ประธานด้วยเปลวสีเงินบอกว่าตอนแรกก็หวั่นอยู่ว่าถ้าเกิดเมื่อวานนี้ไม่ได้ประกันตัวลุงกำนันต้องเข้าคุกแล้วงานทอดพระป่าหาทุนให้นักศึกษาจะทำยังไงในเมื่อท่านเจ้าประคุณธงชัยไปถึงวิทยาลัยแต่ลุงกำนันผู้เป็นเจ้าภาพกลับไปอยู่ในเรือนจำแต่ปัญหานั้นก็หมดไปแล้วป่านนี้ลุงกำนันคงเดินทางไปเตรียมงานที่สมุยแล้วท่านใดจะร่วมทอดพระป่ายังทันนะก็สามารถเชิญชวนร่วมกันได้นะแล้วทิ้งท้ายเปลวสีเงินก็ขออธิษฐานใจร่วมทอดพระป่าสร้างคนด้วยการศึกษากับท่านเจ้าพระคุณธงชัยและลุงกำนันด้วยก็แล้วกันนะเปลวสีเงินคนปลายซอยวันนี้ว่าด้วยเรื่องมวลมหาประชาชนนี่ก็ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวตามเงื่อนไขของศาลนะแล้วก็สู้ต่อในชั้นฎีกาก็ถือได้ว่าศาลอุทธรณ์เมตตาลดโทษนะแล้วก็ลดโทษเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าศาลท่านชี้ว่าการเคลื่อนไหวของมวลมหาประชาชนเนี่ยมันเป็นกรรมเดียวเป็นการกระทำต่อเนื่องนะเพราะฉะนั้นความผิดเนี่ยก็เลยลดลงโทษจำคุกก็เลยลดลงนะซึ่งการชุมนุมตอนนั้นเนี่ยก็เป็นการชุมนุมที่ต่อเนื่องยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์จริงๆนะก็จะเห็นว่าอยู่ภายใต้กฎหมายไม่มีใครหนีไปไหนนะเพราะฉะนั้นก็รอดูสุดท้ายศาลฎีกาจะตัดสินอย่างไรนะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ